สวัสดีค่ะทุกคนหญิงท้องเสียแล้ว นั่งรถไปอาบูเซมเบล4 ชั่วโมงใช่ไหมต้อนรับสู่วันที่2นะครับวันที่2ในอัสวานแล้วก็วันที่4ในอียิปต์นะครับถูกไว้จำได้ว่าวันนี้เราจะไปอาบูเซมเบลนะครับเป็นที่ที่ไกลใช้เวลาเกือบ 3-4 ชั่วโมงอยู่ประมาณ 200-300 กิโลครับประมาณครับแต่ลูกค้าที่ไปทุกกลุ่มบอกว่าคุ้มในการไปครับถึงมันจะไกลหน่อยครับเป็นที่เดียวเลยแบบถ้าให้ตั้งแรงอ่ะมาที่นี่ประทับใจที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะลูกค้าก็จะมีอาบูเซมเบลอยู่ในนั้นด้วยนะครับประมาณนั้นเลยครับสวัสดีครับวันนี้เราจะไปอาบูเซมเบลนะครับเป็นมหาวิหารอาบูเซมเบลจากอัสวานนะครับเราต้องขับรถออกไป4 ชั่วโมงนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าทัวร์ที่เขาไปกันเนี่ยเขาก็จะออกกันตั้งแต่4:30อะไรอย่างเงี้ยครับไปอาบูเซมเบลแล้วก็กลับไปที่อัสวานนะครับแล้วก็เพื่อที่จะล่องเรือขึ้นไปที่ลักซอร์นะครับแต่ว่าเราคุยกันแล้วว่าตื่นเช้าไม่ไหวนะครับก็เลยขอมาสายแทนแต่ว่าวันนี้ก็คือไปแค่อาบูเซมเบลแล้วก็กลับอัสวานแล้วก็กลับไปนอนนะครับเพราะว่าเดินทางค่อนข้างนานนะครับ4 ชั่วโมงซึ่งข้อดีของการมาเวลาแปลกๆก็คือก็จะไม่มีคนนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราพักครึ่งทางนะครับปกติแล้วเนี่ยไกด์ก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยรถทัวร์เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทุกคนก็น่าจะไปถึงกันแล้วตอนนี้แล้วก็กำลังจะ on the way back แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือ10 โมงนะครับถ้าออกตี 4ก็จะไปถึง8 โมงนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือเราไปถึงเนี่ยก็จะร้อนมากนะครับที่อาบูเซมเบลนะครับแต่คนอื่นไปก็จะเย็นหน่อยนะครับส่วนแฟนผมท้องเสียไปเรียบร้อยแล้ว จอยชุดต้องกินยาแล้ว แล้วก็ตอนนี้พอเราขับรถลงใต้จากอัสวานมานะครับเราก็จะเข้าสู่เขตทะเลทรายอันนี้คือทะเลทรายอันนี้คือทรายใช่ปะใช่ที่กำลังจะมุ่งหน้ามาหาเราเนี่ยใช่ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทะเลทรายซาฮารานะครับซึ่งก็คือยาวจากตรงนี้เนี่ยไปจนถึงโมร็อกโกเลยครับแล้วก็ไปนอนต่อครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับอาบูเซมเบลครับผมนั่งรถ4 ชั่วโมงมาจากอัสวานนะครับทาดาแบบไม่มีคนไม่มีใครเพราะว่าเป็นโลซีซั่นนะครับแล้วเราก็มาตอนเที่ยงคนอื่นเขามาก็ตั้งแต่ตอนเช้านะครับซึ่งก็คือเป็นแบบที่เราต้องการเลยเป็นแบบไม่มีคนนะครับอาบูเซมเบลครับอันนี้เป็นวิหารที่แบบของพี่รามเสดที่2 คนเดียวเลยนะครับบูชาให้กับเทพ3 องค์นะครับมีเทพราเทพอามุนแล้วก็เทพอะไรเอ่ยจำไม่ได้เทพความมืดยิงก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ก่อนเนี่ยตัววิหารอาบูเซมเบลเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะครับคือติดน้ำแล้วพอสร้างเขื่อนเนี่ยน้ำก็จะท่วมเขาเลยยก the whole thing เนี่ยขึ้นมาข้างบนจากที่เดิมขึ้นมาตรงนี้60 เมตรนะครับโหยูเนสโกจงเจริญเนี่ยครับนี่เป็นรูปหน้ารามเสดหมดเลยนะครับแต่ว่าที่หายไปอันนึงอ่ะหายไปตั้งแต่แรกแล้วนะใช่นี่หายไปแต่แรกแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นเทพรานะครับแต่น่าจะฟิวชั่นเป็นราอะไรสักอย่างเป็นเทพพระอาทิตย์นะครับส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรามเสดที่2ซะส่วนใหญ่นะครับห้องแรกเรื่องราวการรบของเขานะครับเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าตรงนี้เป็นชาวนูเบียนนะครับแล้วก็เป็นเฉลยศึกของรามเสดนะครับที่ไปรบชนะมา
ส่วนทางขวาเนี่ยก็คือชาวอาหรับนะครับเนี่ยดูหน้าก็จะเป็นแบบชาวอาหรับนะครับมีหนวดเป็นเฉลยศึกของพี่รามเสสซึ่งรามเสสที่2เนี่ยคือแบบเทพมากประมาณแบบยังกีสข่านนะครับคือลบชนะรัว Assalamualaikum. ๆสลามอะลัยกุม Pakir ni wala lesa. Alhamdulillah. อันนี้ข้างในนะครับซึ่งรูปปั้นทั้งหมดตรงนี้เนี่ยคือรูปปั้นของพี่รามเสสที่2หมดเลยนะครับโคตรเทพทุกคนครับอาบูเซมเบลแบบไม่มีคนช็อกมาก คุณต้องมาตอนโลซีซั่นแล้วมาตอนเที่ยงครับ ไม่มีคนจริงชิลมาก ใหญ่มาก ซ้ายอันนี้เหรอคะ โอเคครับส่วนห้องตรงกลางตรงนี้เป็นห้องที่เกี่ยวข้องกับรามเสสหมดเลยนะครับรามเสสที่2ก็จะมีเสาหินของตัวเอง แล้วก็มีรูปวาดเกี่ยวกับที่ทำสงครามมานะครับแล้วก็ที่ไฮไลท์เลยก็คืออันนี้นี่เป็นเอกสารสงบศึกครั้งแรกของโลกนะครับก็คือสมัยโน้นเนี่ยถ้าใครอ่านคำสาปฟาโรห์ต้องรู้ก็คือยุคอียิปต์เนี่ยก็คือมันก็จะสู้กับฮิตไทนะครับก็คือเป็นน่าจะเป็นตุรกีหรือซีเรียนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยที่เป็นเขียนเป็นสัญญาสงบศึกนะครับแต่อ่านไม่ออกนะแต่เขาว่าอย่างนั้นนี่ครับผนังห้องเห็นพี่รามเสสโชว์เทพอย่างเดียวนี่นะครับนี่รามเสสแล้วก็ค่าศึกนะครับส่วนอันนี้เป็นรูปที่อยู่บนแบงค์20ของอียิปต์นะครับก็คือเป็นรูปรามเสสขี่รถม้านะครับแล้วก็ยิงธนูนี่อันนี้เป็นไอคอนิกมากๆเดี๋ยวรูปแบงค์อินเสิร์ตให้นะครับซึ่งในวิหารอันนี้คือรูปมันจะใหญ่กว่าแบบวิหารอื่นที่เรามาดูนะคือแบบมันจะแบบเห็นชัดมากนะครับแล้วส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับที่เขาแบบรบนะแล้วข้างบนก็จะเป็นรูปเทพต่างๆนะครับซึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งห้องเลยนะครับก็จะเป็นรูปพี่รามเสสแบบเนี้ยโชว์เมฆนะครับสุดยอดมากเราว่าห้องเนี้ยสวยมากมันแบบตอนเดินเข้ามามันเป็นรูปปั้นหมดเลยนะแล้วก็ไม่มีคนเลยสุดยอดมากมีแค่เราคุณอับดุลแล้วก็คุณหญิงโอเคครับแล้วถ้าเราเดินเข้าไปนะครับก็จะเป็นห้องศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นห้องแซงจูรี่ของที่นี่นะครับคือถ้าพ้นห้องแรกมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเขียนเกี่ยวกับเทพละซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นมีเทพหลายองค์เลยไม่ได้มีแค่3องค์ที่วอร์ชิปนะแต่ว่าตรงนี้คือไฮไลท์เลยก็คือว่าคือพี่รามเสสเนี่ยคือเทพมากแล้วก็แบบมีอำนาจมากเลยนะครับแล้วก็พยายามแบบมี ambition ที่จะตัวเองขึ้นมาทัดเทียมกับเทพนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปตอนต้นไอ้วิหารอันเนี้ยมันบูชา3เทพแต่ว่าที่นั่งตรงนี้มี4คนแล้วก็ตัวเองเข้าไปนั่งด้วยนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นเทพราแล้วนี่รามเสสนะครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็นี่เทพอามุนนะครับแล้วก็นี่เทพแห่งความมืดนะครับซึ่งห้องนี้มีความพิเศษก็คือพระอาทิตย์เนี่ยที่ขึ้นมาข้างหลังเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะส่องแสงเข้ามาแบบโดยพระอาทิตย์ขึ้นมาตรงๆเนี่ยมี2วันของปีนะครับถ้าจำไม่ผิดวันที่21หรือ22ไม่รู้นะของเดือน2แล้วก็เดือน10นะครับก็จะส่องมาแค่ที่3องค์นี้นะครับแล้วองค์นี้ก็จะแบบเป็นความมืดไว้ซึ่งแบบไม่ได้มีใครรู้ความหมายที่แท้จริงว่ายังไงแต่คนก็เดากันว่าเป็นเพราะว่าทางซ้ายเนี่ยเป็นเทพแห่งความมืดนะครับก็เลยให้พระอาทิตย์เนี่ยไปชนอยู่แค่3คนนี้ซึ่งเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันแดดมันก็จะขึ้นตรงนี้วันที่22นะครับแต่หลังจากที่เลื่อนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันก็เคลื่อนไปวันหนึ่งนะครับแสดงว่าวิทยาการสมัยก่อนเนี่ยมันแม่นกว่าสมัยนี้หรือเปล่านะเนี่ยดูดิต้องเทพแค่ไหนนะครับเนี่ยเอาตัวเองไปนั่งอยู่ข้างเทพได้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่เชิงว่าเป็นการทะนงตนนะเหมือนแบบก็แค่อาจจะตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นเทพนะครับเพราะว่าห้องอื่นเนี่ยที่เราเข้าไปดูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบรามเสสว่าออฟเฟอร์ของให้พระเจ้าเนี่ยเยอะมากเลยครับอย่างห้อง2ห้องทางซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะเป็นห้องที่ออฟเฟอริงของให้กับพระเจ้าหมดเลยนะครับอย่างเช่นห้องนี้ใช่ไหมไม่ใช่นี่ฉันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ้าวเชี่ยหลงเนี่ยครับถ้าเราเดินออกมานิดนึงเนี่ยก่อนที่จะเข้าห้องที่เป็นห้องแบบห้องไฮไลท์เนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นรูปรามเสสกับเทพเจ้าหมดเลยนะครับก็คืออย่างเงี้ยเป็นเทพอมุนนะครับแล้วก็กำลังอวยพรให้กับรามเสสนะครับเนี่ยหรือฝั่งนี้ก็เนี่ยจะเป็นเทพรานะครับกับรามเสสสุดยอดไปเลยนะเพราะมันไม่มีคนเลยแล้วมันคืออันที่ไฮไลท์มากสวยมากโอ้โหมุมนี้เป็นกลิ่นอย่างนี้เหรอกลิ่นอัพใช่ไหมครับและในวิหารอันนี้ห้องต่างๆก็จะมีนอกจากไฮไลท์ทั้งหมดก็จะมีห้องเล็กๆนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เกี่ยวกับพี่รามเสสออฟเฟอร์ของให้กับพระเจ้านะครับแล้วก็จะเป็นแบบห้องนี้คือพี่รามเสสแบบว่าออฟเฟอร์ของให้เจ้าหมดเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนพระเจ้าไปเลยนะครับเนี่ยก็ออฟเฟอร์ของนะครับสวยเลยนี่ยังมีสีอยู่เลยนะดูเนี่ยเวลาฉายแสงเข้าไปแล้วก็จะแบบเห็นเป็นสีอยู่นี่สวยมากอันนี้เทพฮอรัสนะครับแล้วนี่ก็รามเสสนะครับถวายส้มกับซันเดย์แต่ยิ่งใหญ่มากเลยนะก็คือรามเสสที่2นะครับที่นี่สลักอันใหญ่ดีนะครับเนี่ยเบิ่มเลยเนี่ยมือแค่นี้เองนี่ดิยิ่งใหญ่มากครับคุ้มเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยอันนี้คือโดนทรายกลบหมดเลยนะครับเพิ่งเจอเมื่อปี18สักอย่างก็คือฝังอยู่ในนี้มาหลายพันปีมากนะครับแล้วก็เพิ่งมาขุดเจอความศรัทธาและความเชื่อนี่มันทำให้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆเลยนะครับอันนี้คือความศรัทธาต่อพระเจ้านะครับอีกอันหนึ่งที่เราจะไปนะครับเป็นอันที่พระเจ้ารามเสสที่2เนี่ยสร้างให้กับเมียสุดที่รักนะครับจริงๆสตอรี่คล้ายๆกับที่สมคารเลยนะครับที่สร้างมอสอันใหญ่ให้กับเมียนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเมียสุดที่รักของรามเสสนะครับเพราะรามเสสเนี่ยมีเมียเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าความรักของพี่รามเสสมันยิ่งใหญ่แค่ไหนโอเคครับนี่เป็นวิหารข้างๆนะครับเป็นวิหารเล็กนะครับเป็นวิหารที่รามเสสที่2เนี่ยสร้างให้กับเมียสุดที่รักนะครับเนเฟอร์ตารีนะครับซึ่งถ้าดูนี่ไม่มีคนเลยเหมือนเดิมวิหารอันนี้สร้างให้เนเฟอร์ตารีก็จริงนะครับแต่ว่าจริงๆก็บูชาเทพเจ้าเฮเธอร์ด้วยนะครับนี่ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นรามเสสเทพเฮเธอร์นะครับแล้วก็รามเสสนะครับส่วนภรรยาเนเฟอร์ตารีเนี่ยอยู่ข้างในนะครับซึ่งเทพเฮเธอร์เนี่ยก็จะเป็นเทพวัวนะครับแล้วก็จะเป็นเทพที่เป็นผู้หญิงแล้วก็เล่นเครื่องดนตรีเป็นเทพแห่งเสียงเพลงอะไรประมาณนี้นะครับนี่เนี่ยซึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นรามเสสแล้วก็เฮเธอร์เหมือนกันนะครับเข้าไปดูกันท่าดาว่าไงครับนักโบราณคดีท่านหนึ่งนักโบราณคดีอยากรู้อะไรคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไหนเล่าให้ฟังซิวิหารนี่มีอะไรวิหารนี้ก็จะบูชาเทพีฮาเธอร์นะคะข้างในนู้นจะเป็นแบบรูปวัวแต่ว่าพังไปแล้วเนาะใช่ข้างตรงนี้ก็จะพังไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าเป็นอันนี้เป็นร่างวัวกับเป็นร่างขนอันนี้เป็นหน้าเทพเฮเธอร์หน้าตาแบบนี้ฮาเธอร์หรือเฮเธอร์ฮาเธอร์ดูที่หูใช่หูน้องน่ารักจริงๆหน้าเหมือนแมวอยู่นะแต่ว่าจริงๆเราว่าเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนโลโก้ Starbucks ป่ะ
เนี่ยเป็นแบบเมอร์เมดเนี่ยกูท้องเสียเพราะอย่างเงี้ยไหนหญิงพาไปดูหน้าของภรรยาสุดที่รักของพี่รามเสสที่2หน่อยสิให้ดูว่าสวยแค่ไหนสวยมากนี่อันนี้ชัดที่สุดสวยอยู่นะดูดิสวยเลยแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเทพีฮาร์เทอร์เขาก็เป็นเทพีของแบบด้านการดนตรีด้วยดังนั้นที่เนเฟอร์ตารีเขาถืออยู่ที่ถืออยู่ก็คือถือเครื่องดนตรีสัญลักษณ์ของเทพนี้มีหน้าเทพฮาร์เทอร์อยู่ตรงนั้นนี่แล้วก็เนี่ยนี่ก็จะถือแบบดอกโลตัสไปถวายจริงสวยนะทำเป็นเล่นสวยมากสียังอยู่หมดเลยนี่เป็นแบบว่าซึ่งวิหารอันนี้ก็จะคล้ายๆกับวิหารอันเมื่อกี้นะครับก็จะมีรูปนี้นี่เป็นรามเสสอุ้ยไม่ใช่นี่เป็นรามเสสนะครับกำลังฆ่าชาวนูเบียนแต่ว่ามีเมตตาเพราะว่ามีเมียยืนอยู่ข้างหลังนะครับน่ารักอ่ะ ก็จะเป็นอันนี้ห้องนี้ก็จะเป็นเนเฟอร์ตารีก็ถวายของเทพเหมือนกันนะครับอย่างถ้าเกิดว่าวิหารนู้นเป็นรามเสสถวายนะครับวิหารนี้ก็จะเป็นเนี่ยผู้หญิงที่เป็นคนถวายเนี่ยก็จะเป็นเนเฟอร์ตารีนะครับแล้วนี่ก็ถวายเทพฮาร์เทอร์นะครับก็จะเป็นทรงนี้ไปทางวิหารแต่ก็สวยมากเลยนะถึงแม้อาจจะไม่เวอร์วังอลังเท่ากับวิหารของรามเสสตรงนู้นนะครับแต่ว่าสวยแล้วก็จริงๆเสียดายนะที่ข้างในสุดเนี่ยควรจะเป็นรูปของเทพเจ้าฮาร์เทอร์นะครับแต่ว่าไม่อยู่ซะแล้วแต่ก็ยังมีร่องรอยอยู่เป็นวัวเนี่ยอันนี้ชอบมากเลยอันนี้ยังมีสีอยู่เลยนะครับอันนี้ก็คือแบบเป็นแบบพลังวูแมนก็อดวูแมนนะครับทั้งใช่เพื่อนหญิงพลังหญิงมากตรงกลางนี่เนเฟอร์ตารีนะครับก็คือสวยหุ่นดีแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเป็นไอซิสกับฮาร์เทอร์นะครับดูดิแสดงว่าบิวตี้สแตนดาร์ดยุคอียิปต์โบราณก็คือต้องผอมเพรียวสวยเหมือนสมัยนี้ใช่นี่ก็คือเป็นวัวเหมือนกันนะฝั่งเนี้ยใช่อย่างอันเนี้ยคือเขาบอกว่าเทพอียิปต์โบราณเนี่ยก็จะมีแปลงกายได้หลายรูปนะนี่ก็จะเป็นวัวนะครับซึ่งก็หมวกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเทพเจ้าฮาร์เทอร์ที่เราเห็นซึ่งอันเนี้ยก็คือร่างวัวของเทพเจ้าฮาร์เทอร์นะครับนี่เรามาแบบ VIP มากเลยนะมีแค่เราไม่พอแม่งคนคุมแม่งก็ไม่อยู่คนเฝ้านี่มันก็ไม่อยู่ชิลมากอันนี้ก็จะเป็นรามเสสแล้วนะครับนี่เป็นรามเสสถวายของให้กับเทพรานะครับสวยมากดีเทลขับรถกลับมา4 ชั่วโมงครับกลับมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วครับผมอาบน้ำเรียบร้อยพร้อมนอนไปทางนู้นเพราะว่ามีเด็กท้องเสีย1 คนนะครับ2 คนเลยท้องเสียคู่นะครับแล้วก็วันนี้ร้อนมากยกให้แอฟริกาอียิปต์เป็นแบบความรู้สึกที่ร้อนที่สุดตั้งแต่เคยไปเที่ยวมาแล้วแต่มันร้อนคนละแบบกับไทยนะมันร้อนแบบออกมาจากพื้นว่าเธอหญิงบอกกูไม่สนแล้วพูดอะไรพูดไปเลยแต่ร้อนจริงข้างนอกคือร้อนแบบ43 องศาคิดดูพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะขับรถไปลักซอร์เราไม่ได้ขับค่ะมีคนขับรถให้ นะครับต้องตื่นเช้าแล้วมาที่นี่ก็ตื่นเช้าทุกวันก็ไม่ได้เช้ามากนะรถออก8 โมงนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันลักซอร์ว่ามีอะไรแบบแต่
يرد عليه ويقول له أيضا تبا لك ทัก لماذا กันก็ تقول อะไรเงี้ย لماذا تقول อัสสลามุอะลัย لي กุมไกฟะยาสลามอิซายักพี่มอบุตนี่เป็นไงบ้างอ่ะเราจะตอบยังไงอันนี้เอชาดะ أنا تمام แต่ว่า อัน โอ นี้ เค คือตามามโอเค السلام عليكم السلام عليكم ومعلش كيف اقول معلش معلش กดเบา ขอโทษขอโทษ ๆสวัสดีครับเช้าวันใหม่ชุดเดิมของผมชุดเดิม หญิงเปลี่ยนเสื้อแล้วค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ วิหารโคอมโบ ใช่วันนี้เราขับรถขึ้นจากอัสวานมาชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็1 ชั่วโมงมาโคมโบนะครับเป็นวิหารที่สร้างสมัยกรีกเหมือนกันนะครับเป็นวิหารที่บูชา2 เทพนะครับ ก็คือเทพโซเบกหรือเทพจระเข้กับเทพฮอรัสนะครับ น้ จริงๆแล้วสมัยก่อนนะยุคสมัยก่อนนะแม่น้ำไนายเนี่ยมันเต็มไปด้วยจระเข้เลยนะเขาบอกแล้วจระเข้ก็แบบดุอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาแบบคนหรือสัตว์เข้าไปใกล้ตรงแม่น้ำอย่างเงี้ยก็จะโดนแบบจระเข้แบบกินหมดเลยนะครับ ยุคนั้นเขาก็เลยตั้งจระเข้ขึ้นมาเป็นเทพเลยนะครับ ชื่อเทพโซเบกทางนี้ครับคุณหญิงครับทางนี้ครับนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเราก็จะเจอมัมมี่จระเข้ด้วยนะครับก็บูชาเป็นเทพไปเลยนะครับเป็นเทพโซเบกนะครับแล้วก็โซเบกเป็นเทพแบบผู้ร้ายนะครับเลยต้องมีเทพฮอรัสมาอยู่ด้วย ำโอเคครับยินดีต้อนรับสู่วิหารโคอมโบหรือว่าโคมมโบนะครับใช้เรียกได้ทั้ง2 แบบนะครับเป็นวิหารของเทพรู้จักกันในเทพโซเบกแต่จริงๆก็คือเป็นเทพโซเบกและก็เทพฮอรัสนะครับซึ่งโคมมโบเป็นชื่อมาจากแปลน่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาอียิปต์โบราณนะครับหมายถึงวันเนินคมแปลว่าเนินแล้วอมโบนี่แปลว่าทองนะครับเป็นเนินทองซึ่งที่ตรงนี้เป็นเหมืองทองในสมัยก่อนนะครับซึ่งทองในอียิปต์ส่วนมากจะมาจากอัสวานอาจจะอยู่แถวนี้หรืออาจจะอยู่แถวๆอื่นอีกนะครับ ไหนหญิงฮอรัสคือลูกของใคร ฮอรัสเป็นลูกของไอซิส กับ กับโอซิริส แล้วฮอรัสหัวเป็นอะไร นก นกนะ วาลา ซึ่งทาดาเนี่ยครับจะมีทางเข้า2 ทางเป็นวิหารนะครับทางเข้าทางหนึ่งก็จะเป็นสำหรับเทพเจ้าจระเข้นะครับโซเบกส่วนอีกทางหนึ่งก็จะเป็นเทพเจ้าฮอรัสนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยใครศรัทธาองค์ไหนก็เดินเข้าไปตามประตูนั้นนะครับซึ่งสุดทางของประตูเนี่ยก็จะมีเป็นห้องที่เหมือนแบบห้อง offering ของให้กับพระเจ้านะครับก็จะมีห้องที่มีหินดำอยู่นะครับเป็นหินที่เอาไว้ offering ของนะครับ เดี๋ยวตามน้องเสื้อฟ้าคนนี้เข้าไปนะครับ ไปดูที่ไหนกันดีคะ อย่างประตูซุ้มอันเนี้ยครับก็จะเป็นของเทพ โซเบก โซเบกนะครับก็จะเป็นของเทพเจ้าจระเข้นะครับพวกเดคอเรชันเนี่ยก็จะเป็นแบบจระเข้หมดเลยเนาะ ได้มาดูฝั่งนี้ เนี่ยมาดูแผนที่กันดีกว่านะครับเนี่ยทางเข้าก็จะเป็น2 ทางนะครับแล้วก็เข้าไปข้างในสุดทางก็จะเป็นห้องที่ offering 2 ห้องแยกกันนะครับเนี่ยครับจริงๆชอบสมัยพวกหลังๆมาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็จะทำเดคอเรทำแบบรูปแบบใหญ่ดีคือถ้าเราไปช่วงแบบยุคแบบโอคิงดอมเนี่ยรูปมันจะเล็กๆๆๆๆอันนี้แบบบึมเนี่ยนะครับอันนี้คือท่านพี่โซเบกนะครับเป็นหน้าจระเข้ ก็จะมีแบบ อันนี้คือฟาโรห์ครับทั้งหมดนี้สร้างสมัยยุคกรีกนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าเสาข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นทรงของแบบสมัยกรีกโบราณอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ดูไม่ค่อยออกนะแต่ว่าเนี่ยแล้วเพดานมันก็จะยังมีเหลืออยู่บ้างนะที่มีสีนะครับแต่เขาบอกถ้าไปที่ King of Valley เนี่ย Valley of the King เนี่ยก็จะแบบเห็นสีสวยเลยนะครับนี่แล้วก็ นี่เป็นซุ้มโซเบกซุ้มข้างๆจะเป็นฮอรัส ใช่แล้วเนี่ยถ้าเดินตรงไปสุดนู้นนะครับก็จะมีหินอยู่นะครับซึ่งจริงปกติก็จะเป็นห้องนะเหมือนที่อื่นที่เราไปนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยเขา
เอาหินไปทำโรงงานน้ำตาลหมดแล้วนะครับ สมัยแบบที่แบบว่าแบบสมัยเป็นกษัตริย์ที่แล้วหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นหินตั้งอยู่โล่งๆนะครับเป็นหินนั้นนี่อันนี้นะครับเทพเจ้าจระเข้ก็คือมีร่างที่เป็นจระเข้ด้วยแล้วร่างที่เป็นคนก็จะเป็นตัวคนแล้วก็เป็นหน้าจระเข้นะครับที่นี่ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะไม่ได้แบบพังไปเยอะนะเป็นแบบโอเครูปปั้นก็แบบรอยแกะสลักก็ยังพอหลงเหลืออยู่ที่สวยๆนะครับเนี่ยอย่างอันนี้คือฟาโรห์นะครับน่าจะเป็นยุคกรีกนะครับแล้วนี่ก็แบบมีทวยเทพมาอวยพรนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเทพที่จะมาบูชานะแต่ว่าเรื่องก็จะเป็นแบบผสมฟาโรห์ไปเรื่อยๆนะครับที่นี่อย่างช่องเดินอันนี้ก็จะเป็นของอีกเทพอีกองค์หนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบเดคอเรชันอีกแบบหนึ่งเนี่ยครับอย่างฝั่งเนี้ยก็จะเป็นไม่ได้เป็นเทพจระเข้ละก็จะเป็นเทพหน้านกแทนนะครับเนี่ยจริงก็มีตำนานเล่าว่ายังไงนะก็คือจริงๆแล้วโซเบกเนี่ยเป็นคนไล่ฮอรัสออกไปอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็แบบ something อ่ะนะครับแล้วก็เลยต้องเอามาอยู่ด้วยกันที่วิหารนี้มีตำนานหนึ่งระหว่างเทพทั้งสองเนี่ยครับเทพฮอรัสกับเทพโซเบกนะครับเทพโซเบกกับเทพฮอรัสเหมือนมีการต่อสู้กันนะครับแล้วก็เหมือนเทพโซเบกชนะแล้วก็เทพฮอรัสก็ถูกลี้ภัยออกมาครับแต่ประชาชนเนี่ยชอบในตัวของเทพฮอรัสก็ตามไปครับซึ่งก็จะมีเหมือนมีคนไปขอจากเทพยิ่งใหญ่ของเขาครับไม่น่าจะเทพมาอัดหรือว่าเทพราครับเพื่อมาตัดสินเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานนะครับตัดสินสุดท้ายเทพก็แยกว่าตัดสินว่าโอเคใครอยากบูชาองค์ไหนก็ตามนั้นเลยสร้างเป็น2แบบงงๆนี่อันนี้สวยเลยอันนี้คือฮอรัสกับใครเอ่ยใครเป็นผู้หญิงก็เดาว่าไอซิสไปก่อนโอเคครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปฏิทินแม่เลยเนี่ยตัวเลขแม่เลยขีดคือ1จริงหญิงว่าหญิงเคยเรียนนะเนี่ยคือ1นะครับขีด1แล้วก็เคยเรียนอะไรเคยเรียนภาษาอียิปต์โบราณได้ไงบ้าเป็นปฏิทินโบราณนะครับเขาบอกว่าที่อียิปต์เนี่ยมันก็จะเป็น3ฤดูละ4 เดือนนะครับอย่างไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นขีดเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นเลขนะครับแล้วก็basically แล้วเขาก็จะบอกว่าแบบวันไหนจะต้อง offering ของแบบไหนอะไรเงี้ยวันนี้คุณจะต้องเอาไก่มาวันนี้คุณจะต้องเอาผลไม้มาหรือฟิลอะไรประมาณนั้นนะก็คือคนก็เอาของมาถวายแล้วก็เข้าไปห้องข้างในนะครับคนที่อิ่มที่สุดก็คือนักบวชครับนี่ก็คือหินที่เหลืออยู่จริงๆตรงนี้ก็จะเป็นห้องเห็นปะเป็น2ห้องนี้ก็จะ offering ของตรงนี้บนหินนี้แต่ว่าคุณอับดุลบอกว่าหินส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็คือเขาเอาไปทำเป็นโรงงานน้ำตาลไปแล้วนะครับสมัยก่อนก็เลยเหลือแค่นี้เสียดายมากอันนี้ก็เป็นวิหารที่เหมือนเป็นอันเดียวเลยครับที่แบบติดแม่น้ำไนล์เลย
นี่ก็เหลือสภาพค่อนข้างเกือบสมบูรณ์นะใช้คำว่าเกือบสมบูรณ์ได้ไหมเนี่ยแต่อายุก็ 3,000 ปีแล้วนะเหลือขนาดนี้ก็เทพแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเขามีแกะสลักเป็นแบบเครื่องมือทางการแพทย์เขาบอกว่าเหมือนสมัยนู้นนะที่กรีกหรือโรมอะไรพวกนี้ส่งพูดแล้วเสียงสะท้อนตกใจ เขาอันนี้ใช่คือเขาบอกว่าแบบที่อียิปต์สมัยก่อนก็คือแบบเก่งทางการแพทย์ใช่ปะแล้วก็เหมือนมีกษัตริย์องค์หนึ่งมารักษาที่นี่แล้วพอรักษาแบบหายดีเขาก็เลยเหมือนแบบซื้ออุปกรณ์ชุดการแพทย์ให้หมดเลยอะไรเงี้ยนี่เขาก็เลยแบบสลักเอาไว้ให้นะซึ่งจริงๆเนี่ยก็มีแบบพวกแบบมีมีดผ่าตัดมีอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวใครเป็นหมอไหนดูหน่อยแล้วกันนะว่าสมัยนู้นกับสมัยนี้ต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆปกติแล้วพวกวิหารสมัยอียิปต์โบราณเขาจะไม่ได้ให้คนปกติเข้ามาใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีแบบโซนหนึ่งที่แบบจะให้คนปกติเข้ามาได้เหมือนฟิลแบบสารภาพบาปเพราะจริงๆมันเป็นคนด้านนอกเหมือนจริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆก็เหมือนบางครั้งบางคราวถ้าคนธรรมดาเข้ามาได้ก็จะเข้ามาแล้วก็เหมือนจะแบบเหมือนมาสารภาพบาปหรือฟิลแบบคอนเฟสอะไรตรงนี้เนี่ยก็จะมีเทพเกี่ยวกับตาช่างแล้วก็มีแบบหูตรงเนี้ยมาคอยฟังอะไรประมาณนี้ก็จะอะไรประมาณตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็จะจริงๆแต่ก่อนน่าจะเป็นแบบกำแพงสูงเลยเนาะแต่ว่าแบบไปหมดแล้วเสียดายจังคือสันนิษฐานว่าอาจจะเคยเอาออกไปแล้วเพื่อจะไปทำโรงงานน้ำตาลอะไรเงี้ย2 ข้างนะแล้วก็อาจจะใช้แค่นี้ก็เลยพังแค่นี้นะเสียดายมากครับเดี๋ยวตรงนู้นมีอีก1ไฮไลท์นะครับมันคือประมาณว่ามันจะมีเป็นรูปเฉลยศึกอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วก็แบบเขาบอกว่าเวลาทำพิธีอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเวลาคนเดินออกปุ๊บเขาก็จะเอามือทุบหน้าเฉลยศึกเหมือนแบบกำลับฆ่าศึกอะไรเงี้ยซึ่งทำไปเรื่อยๆก็คือหน้าตรงเฉลยศึกที่เป็นหินเนี่ยก็บุ่มลงไปหมดเลยหญิงตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ45แต่ฟีลไลท์46ใช่เอาทูเที่ยวยังไงให้เป็นลมแดดตายแม้แต่เทพเจ้าฝนอย่างเราก็ไม่สามารถทำให้ทะเลทรายฝนตกได้ห้องน้ำแบบไม่ธรรมดาเทียบกับจีนจริงๆห้องน้ำที่อียิปต์ที่ไปเที่ยวทุกที่มานี่โอเคหมดเลยนะครับแบบสะอาดแต่ส่วนหนึ่งอาจจะสะอาดเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาช่วงนี้ครับแต่ร้อนมากแล้วก็พอเดินเข้ามาก็จะมีซุ้มขายน้ำซึ่งก็จะโขกราคาเรานิดนึงนะครับแต่แบบยังไงก็ต้องกินนะเอาโค้กมาเลยเธอร้อนโค้กกับไฮไลท์โค้กคนละกระป๋องมาเลยหลอกก็ไปกินกับข้าวไงเชเวฟรสชาติต่างกันปะน่าจะต่างกันนะกินอะไรดีดูขอขวดเล็ก70 บาทก็ต้องยอมไม่ไหวจริง46 องศาไม่แปลกใจทำไมไม่มีใครมาช่วงนี้อีกอย่างนึงเนี่ยตอนหน้าก็ตอนเธอติดต่อคุณอับดุลยังบอกว่าร้อนนะครับคุณอับดุลไม่ได้บอกว่าร้อนคุณอับดุลบอกว่าไม่นะครับอ๋อไม่หมายถึงว่าตัวไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ร้อนไม่ใช่ว่าไม่แบบไม่นะ หลังจากที่เราจบวิหารโคอมโบเราก็ไปต่อกันที่วิหารเอ็ดฟูซึ่งเป็นวิหารที่บูชาเทพฮอรัสอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นวิหารที่ผมและหญิงเนี่ยชอบมากที่สุดในการมาอียิปต์รอบนี้นะครับแต่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับคือพวกเราเนี่ยได้เผลอลบไฟล์ทั้งหมดของวิหารเอ็ดฟูไปหมดแล้วลบไปทั้งหมดเลยนะครับ60 ไฟล์ผมเศร้ามากเพราะว่าชอบวิหารนี้มากจริงๆนะสำหรับวิหารเอ็ดฟูเนี่ยเขาบอกว่ามันถูกทิ้งร้างมานานและพอเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยมันก็จมอยู่ใต้ทรายจมอยู่ที่ความลึกประมาณ12 เมตรเลยนะครับจนมาค้นพบอีกทีเนี่ยปี1860นะครับถึงเริ่มมีการขุดตัววิหารเนี่ยขึ้นมาจากทรายและเนื่องจากตัววิหารเนี่ยมันอยู่ใต้ทรายมาตลอดเนี่ย
จึงเป็นวิหารที่สมบูรณ์มากๆเป็นวิหารอียิปต์โบราณที่สมบูรณ์ที่สุดเลยหลังคาวิหารเนี่ยคืออยู่ครบเกือบทั้งหมดคือเวลาเราเดินไปเนี่ยเราไม่ต้องนึกภาพเองเลยนะครับว่าวิหารสมัยก่อนเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเพราะว่าตอนเดินไปดูเนี่ยก็เหมือนได้นั่งถ่ายแมชชีนกลับไปจริงๆแล้วตอนที่เราไปเนี่ยก็เหมือนเดิมคือไม่มีคนเลยนะครับโลซีซั่นสามารถถ่ายรูปหน้าวิหารได้แบบชิลๆโล่งๆเลยครับจะถ่ายกี่เทคก็ได้คือสบายมากจริงก็คือถ้าใครมีโอกาสได้มาอียิปต์นะครับผมแนะนำว่าอย่าพลาดวิหารเอ็ดฟูเลยนะครับถึงเราจะไม่ได้มีตัววิดีโอมาโชว์ก็ตามจบจากวิหารเอ็ดฟูนะครับเราก็จะไปต่อกันที่วิหารสุดท้ายของวันนี้ของเราวันนี้3วิหารเลยนั่นก็คือวิหารลักซอร์นะครับทิ้งขยะให้น้องหมาจิ้งจอกครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองลักซอร์แล้วนะครับซึ่งลักซอร์เนี่ยเป็นเมืองหลวงเดิมของอียิปต์โบราณนะครับเป็นเมืองหลวงสมัย New Kingdom ก็คือประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับเพราะฉะนั้นโดโฮติงอันนี้สร้างโดยพวกฟาโรห์มันเยอะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าหลักๆเลยคือที่คนเขาถ่ายกันตรงนี้คือรามเสสหมดเลยนะครับพี่รามเสสคัมแบ็กอีกแล้วไปที่ไหนก็เจอแต่พี่รามเสสก่อนหน้านี้ที่เราไปมาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นวิหารที่แบบบูชาเทพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่วิหารอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเป็นวิหารที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับฟาโรห์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นฟาโรห์ประมาณหลายองค์ก็คือมาสร้างที่นี่นะครับแล้วก็ขยายออกมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นวิหารลักซอร์นะครับซึ่งอันนี้จริงๆก็มีเทพที่เขาบูชาเหมือนกันซึ่งก็คือเทพอามุนหรือเทพราเนี่ยแหละก็คือเป็นเทพพระอาทิตย์นะครับไฮไลท์เลยก็คือตรงนี้มันจะเป็นเสาโอเบลิสนะครับก็คืออันนี้มันก็จะเป็นสลักเป็นประวัติเกี่ยวกับฟาโรห์รามเสสที่2นะครับซึ่งอันนี้จุดเด่นของมันก็คือมันเป็นเสาต้นเดียวเลยนะคือหมายถึงว่ามันไม่ได้เอามาต่อเป็นบล็อกนะแล้วก็คือแบบเขาก็จะตัดหินมาทีเดียวตุ้มเดียวแล้วก็เอามาตั้งตรงนี้เลยนะครับโอเคครับซึ่งจริงๆแล้วมันมี2เสานะอีกเสาหนึ่งอยู่ตรงนี้กษัตริย์แบบยุคใหม่แล้วก็คือเขาก็เอาไปแลกกับนาฬิกากับฝรั่งเศสนะครับซึ่งนาฬิกาตอนนี้อยู่ที่ไคโรแล้วเขาก็บอกว่าตัวนาฬิกาตอนนี้ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงที่ไคโรก็ใช้ไม่ได้นะทุกวันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับแต่เสาอันนี้ไปตั้งอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับจริงๆแล้วเรามาก่อนหน้านี้เรามาไปแล้วก็เดินวนไปรอบนึงแล้วก็จะเป็นฟุตเทจตอนกลางวันนะก็เป็นอีกทรงหนึ่งเลยนะแต่ว่าพอตอนนี้อันนี้เป็นที่แรกเลยที่เรามาแล้วเขาเปิดตอนกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเนี่ยก็จะได้เป็นอีกฟิลเลยเหมือนมาอีกที่เลยเดี๋ยวถ้าเรามีเนี่ยพูดไปอินเสิร์ตรูปไปจะเห็นเลยว่าช่วงตอนกลางวันนี้ก็จะเป็นแบบอีกแบบเลยตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนอีกที่เข้ามาตรงนี้ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็นของรามเสสที่2หมดเลยนะครับเพราะว่าพี่เขาแบบเล่นใหญ่อยู่แล้วสร้างเยอะมากซึ่งรูปปั้นตรงนี้ทั้งหมดที่เห็นทั้งหมดตรงนี้ก็คือรูปปั้นของรามเสสที่2หมดเลยนะครับอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับข้างบนตรงนี้เนี่ยข้างบนตรงนี้มันคือมัสยิดนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้มันก็ถูกปล่อยปละละเลยเนาะแล้วมันก็แบบมีทรายกลบค่อนข้างเยอะแล้วมันก็ทรายมันขึ้นไปสูงเขาก็เลยเนี่ยมาสร้างมัสยิดอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับเนี่ยยังเปิดไฟแล้วก็มีละหมาดกันอยู่ข้างบนนะครับสุดยอดมากก็คือเป็นการเบลนด์ของยุคใหม่กับยุคเก่านะสุดยอดเป็นผ่านห้องของรามเสสมาแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องของฟาโรห์อีกท่านหนึ่งแล้วอันนี้อะไรนะชื่ออะไรนะอีโมเทปเดี๋ยวขึ้นให้ไปเข้าไปดูข้างในดีกว่า คุณอับดุลบอกกูพูดตั้งนานพวกมึงลืมแล้วแต่อันหนึ่งที่จะให้ดูก็คือเสาเนี่ยเห็นปะข้างบนน่ะตรงนี้ก็จะเป็นเสายุคที่เป็นอียิปต์โบราณของจริงเลยนะคือยังไม่ได้มีพวกกรีกเข้ามาเพราะฉะนั้นเสาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นต้นปาปิรุสอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นดอกโลตัสแล้วมันก็บานออกใช่ป่ะซึ่งของอียิปต์โบราณมันจะมีเป็นแบบบานออกแล้วก็มีเป็นแบบหุบซึ่งตรงนี้เป็นแบบบานออกหมด
แต่รู้สึกเสาที่นี่มันจะใหญ่เนาะใหญ่กว่าเสาที่เอ็ดฟูค่อนข้างเยอะเลยอะมันอ้วนแบบดูดิโคตรใหญ่แต่เนี้ยมันเลือนหายไปเยอะแล้วเพราะว่ามันอายุแบบเก่ามากแต่นี้ว่าเก่าแล้วจริงๆกีซ่าที่เก่ากว่านะยอดโอเคครับแล้วเราก็ผ่านจากห้องของรามเสสเข้ามาเราก็จะเจอกับโถงที่ใหญ่มากตรงนี้นะครับแล้วก็มีเสาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเสาเนี้ยก็จะไม่เหมือนกับเสาข้างหน้านะครับจะเป็นเสาเป็นแบบโลตัสหุบนะครับเนี่ยสวยมากมาตอนกลางคืนนี่เหมือนเป็นอีกที่หนึ่งเลยนะคือเพราะว่าที่เนี่ยเขาเปิดให้เข้ามาตอนกลางคืนนะปิด3 ทุ่มแล้วก็เขาเปิดไฟด้วยนะครับก็จริงๆแล้วที่เนี่ยคนจะเยอะตอนกลางคืนนะเพราะว่าแบบไม่ร้อนแล้วก็เปิดไฟสวยแต่ว่าตอนนี้โชคดีมากไม่มีคนเลยนะครับสุดยอดมากจริงๆแล้วสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นโอเพนแอร์อย่างนี้นะมันจะต้องมีเพดานใช่ไหมแต่ตอนนี้เหลือขนาดนี้ก็เก่งมากแล้วนะนี่น่าจะแบบเอาเสาที่ล้มมาตั้งแล้วให้แบบครบขนาดนี้สุดยอดมากอย่าลืมนะว่านี่อายุนี่ 3,000 ถึง 3,500 ปีนะความสุดยอดของมันไม่ใช่ความสวยแต่มันคือความเก่าฮะเนี่ยทีนี้ถ้าเดินต่อจากตรงนี้เข้าไปข้างหลังเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบงงๆแล้วเพราะว่ามันก็จะเริ่มมีแบบกรีกเข้ามาสร้างข้างหลังแล้วก็มีโรมันเข้ามาสร้างข้างหลังนะมาพบกับคุณเอิญอัจฉริยะข้ามคืนประวัติศาสตร์อียิปต์โอเคอันนี้คือโรมันลักซอร์เทมเพิลนะครับอย่างที่บอกคือห้องเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นจริงๆแล้วแต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบเป็นลายอียิปต์โบราณเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่าคือพอโรมันมาครองใช่ปะก็จะเห็นว่ามี2 เสาเนี่ยซึ่งแม่งเป็นเสาแบบเป็นเสาโรมันเลยนะแล้วก็จะมีรูปเพ้นท์ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นแล้วเมื่อกลางวันเห็นชัดอยู่เนี่ยเป็นเพ้นท์แบบสมัยโรมันเลยนะครับซึ่งห้องนี้ทั้งห้องแต่ก่อนนะก็จะเป็นแบบเพ้นท์เป็นแบบโรมันหมดเลยนะตรงนึงก็คือเป็นแบบกำแพงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเจาะรูเอาไว้เพื่อให้แบบเอาเชือกพวกลาเชือกอะไรพวกนี้มาผูกคล้องไว้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนตรงนี้มันก็ถูกปล่อยปละละเลยมากแล้วก็คนก็ขี่ม้าขี่ลามาแล้วก็มาหลบอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีที่แขวนเชือกไว้ข้างนอกโอเคทีนี้เข้ามาเป็นห้องแบบเซกชันสุดท้ายของลักซอร์เทมเพิลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเชิงประมาณว่าฟาโรห์สมัยอียิปต์โบราณเนี่ยเขาก็จะแบบทำให้ตัวเองแบบมี legitimacy ของการแบบว่ามาขึ้นของราชใช่ไหมอย่างอันนี้เขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกของเทพอะไรเงี้ยซึ่งห้องเนี้ยก็จะบอกว่าเนี่ยเขาเป็นลูกของเทพอามุนนะอะไรเงี้ยแบบฉันแบบไม่ใช่คนธรรมดาอะไรเงี้ยฉันแบบเป็นลูกเทพจริงๆวิหารของยุคอียิปต์โบราณใช่ไหมมันก็จะแบบเป็นแบบ God offering ให้ God แบบบูชาเทพอะไรเงี้ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าแบบฟาโรห์แบบเทพยังไงแบบที่รามเสสทำใช่ป่ะและอีกส่วนหนึ่งอ่ะเขาบอกวิหารอันเนี้ยมันก็คือมีความสำคัญในเชิงที่ว่าแบบทำให้ฟาโรห์ดูแบบเป็นลูกของเทพหรือเป็นเทพอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะบอกว่าอันนี้ก็คือแม่ของฟาโรห์แต่เนี้ยอยู่กับเทพอามุนนะแล้วนี่ก็กำลังจะบอกว่าแบบ2 คนนี้ก็คือแบบมีลูกกันแล้วก็มีลูกออกมาเป็นฟาโรห์องค์ปัจจุบันเพื่อให้คนที่เขาปกครองเนี่ยจะได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นแบบฟาโรห์นี่มันเป็นแบบสมมุติเทพนะอะไรเงี้ยไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆแล้วว่ามันก็เป็นเรื่องของฟิลแบบการเมืองวะใช่ไหมเนอะว่าแบบฉันแบบเป็นเทพนะฉันถึงปกครองพวกเธอได้อะไรเงี้ยนะครับส่วนเข้ามาข้างในอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นห้องนี้เหมือนเป็นห้องของอเล็กซานเดอร์นะครับเหมือนว่าอเล็กซานเดอร์สมัยนั้นเขาก็ยังนับถือพวก Ancient God ของอียิปต์นะครับก็จะเป็นรูปอเล็กซานเดอร์แล้วก็ถวายของให้กับอียิปต์ God นะครับอันนี้เหมือนเขาสร้างห้องให้อเล็กซานเดอร์ทับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะเพื่อเป็นการให้เกียรติตอนนั้นเขาว่าอย่างนั้นแต่หน้านี้ก็ไม่ค่อยเหลือแล้วหน้านี้ก็โดนทุบไปเยอะแล้วเหมือนกัน
โอ้โหพอมืดผมไม่เห็นเลยนะนี่ครับ อันนี้คือเป็นเทพฟิวชั่นนะครับอันนี้คือทางอันนี้คือเทพอามุนธรรมดาที่วิหารนี้ทั้งหมดเขาพยายามบูชาก็คือเทพอามุนอันนี้นะครับแล้วอันนี้ก็คือฟิวชั่นมาแล้วกลายเป็นเทพอามุนมินก็คือมีเป็นเทพแห่งองคชาตนะครับเป็นเทพสืบพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคนก็มารูปอวยพรให้ตัวเองแบบแข็งแรงรูปด้วยส่วนอันนี้เป็นอาซาอิโบถ้าดูข้างบนสุดอาจจะเห็นแล้วยังมีสีอยู่แบ็กกราวด์ทั้งหมดเป็นสีขาวนะแล้วก็จะแบบข้างบนนี่ยังเห็นชัดอยู่เลยนะแต่ข้างล่างนี่หมดแล้วเนี่ยทุกคนจริงๆกำแพงอันเนี้ยก็เป็นกำแพงปกตินะแต่ว่าพอโรมันมาใช่ป่ะโรมันก็ทำประตูเป็นแบบเป็นโค้งใช่ป่ะเนี่ยโรมันก็ทำประตูปั้งเลยจะออกทางนี้มึงจะทำไมอะไรเงี้ยโอเคก็หมดแล้วนะครับวิหารลักซอร์แล้วก็จะมีข้างนอกนะครับเป็น Open Air Museum Open Air Museum คืออะไรคิดว่าน่าจะเป็นแบบเศษซากปรักหักพังของในเมืองลักซอร์นี่แหละเพราะว่าลักซอร์จริงๆก็คือเป็นเมืองหลวงของสมัยก่อนอย่างที่บอกไปใช่ไหมมันก็จะมีแบบเศษซากเยอะมากเลยเขาก็มาเรียงไว้ให้แล้วก็บอกไว้ให้ว่าเป็นยุคไหนเรียงไปตั้งแต่นิวคิงดอมไล่ไปจนถึงยุคกรีกแล้วก็ไล่ไปจนโรมันแล้วก็ไล่ไปจนถึงยุคที่อิสลามเข้ามานะครับซึ่งเควันนี้3วิหารเลยโอ้โหเหนื่อยมากกลายเป็นผู้รู้ผู้เบิกบานเรื่องอียิปต์อย่างรวดเร็วภายในเวลา1วันนะครับแต่เราว่าถ้าคนมาเที่ยวอียิปต์แล้วแบบไม่ได้แบบพยายามจะเรียนรู้เราว่าเที่ยวยังไงมันก็ไม่สนุกหรอกเพราะมันก็หน้าตาเหมือนเดิมแบบหินเดิมแล้วก็หน้ารามเสดที่2ที่เห็นไป10 รอบแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็พยายามทำความเข้าใจเยอะที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็มีตากล้องแสนดีที่เดินถอยหลังไปด้วยจะตกท่อไปนะ ใช่โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้หมดละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปไหนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปแถวลักซอร์หมดเลยจะไปวิหารคาร์นักจะไปดูหุบเขากษัตริย์นะซึ่งก็จะเป็นวันที่เหนื่อยๆแล้วก็เราก็บินกลับไคโรแล้วก็ได้ไปดูอเล็กซานเดรียอีกทีหนึ่งแล้วก็จบทริปอียิปต์ครับผมเราจะไปพิพิธภัณฑ์ด้วยนะที่ไคโรตลาดข่านต่างๆไปวางเรือสุริยะนี่ครับเป็นทางเดินสฟิงค์ครับอันนี้จะตรงยาวไปสู่คานักเลยนะครับยาว 2.5 กิโล 2.8 กิโลนะครับก็ยาวมากแล้วก็เป็นสฟิงค์หมดเลยนะครับตัวนี้เป็นน้องสฟิงค์เหมือนที่เราเจอที่กีซ่านะครับอยากเดินไปคานักปะไม่เอาโอเคครับจบวิหารคานักจบวิหารลักซอร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแวะกินlocal street กันนิดนึงร้านนี้คุณอดุลแนะนำมานะครับบอกว่าอร่อยมากเป็นแบบว่าสลามอะไรกุมนี่นะครับร้านนี้เดี๋ยวมาลองกันจะกินอะไรดีครับเนื้อหรือว่ากินอันนี้ก็เรียกว่าคุกตะหรือจะกินไก่ชิคเก้นก็ได้หรือจะเอามิกมาก็ได้เอาอย่างละ1/4ไหมได้อันนี้1เซตแล้วก็ไก่1เซตได้กะบะกุ๊กตะชิคเก้นอันนี้เป็นกุ๊กตะแล้วก็เป็นคาบับก็คือเป็นเนื้อเลยอ่ะกุ๊กตะนี่คือเป็นเนื้อเหมือนกันอันนี้เป็นเนื้อแต่เป็นเนื้อบดเนื้อบดก็ได้เนื้อบดนะครับเนื้อบดแล้วก็ไก่นะไก่ไว้กุ๊กตะthank you ชุกรันแล้วก็วิธีกินของเขาคือเนี่ยเขากินกับขนมปังเขาถ้าอยากลองได้แต่ถ้าอยากลองข้าวก็มีข้าวเหมือนกันนะครับแต่อยากจะให้แนะนำลองกินกับขนมปังเลยได้มีความเปรี้ยวๆอ่ะพอมากไม่กินไม่ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมอันนี้มีอะไรบ้างไม่เป็นไรมียาอันนี้คืออะไรนะมาแล้วครับอันนี้เป็นนี่คือ
ใหญ่ หอม ยำ ใหญ่เป็นเหมือนยำครับมาส โอเค เดี๋ยวขอซ่อมเพิ่มอีกอันหนึงไหมคะ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อ นี่เป็น ชื่อกุปตะ ไก่ นี่กุฟตา กุป นี่ ตะ กุปตะชื่อกุปตะ อันนี้ชิคเก้น อันนี้ชิคเก้น อันนี้ก็ชิคเก้นเหมือนกัน ถ้าเป็นภาษาอาหรับคือชิคฟิรอกมัชวี เป็นรอกมัชวี ฟิรอกคือไก่ ปีร็อก มัชวีคือย่าง มาชวีปีร็อก ฟิ ปี ร ร็ อ อก กมาชวี ฟิรอกมัชวีไก่ย่าง ปีร็อกมาชวี โอเคเนี่ย จริงแล้วก็แฮปปี้ทุกครั้งนะทุกร้าน ลูกค้าพี่ผมก็ดีใจนะ ร้อนๆครับ ชิมอย่าง ดูคนละครึ่งกันก่อนไหมเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้มีข้าวนะครับ อยากกินข้าวก็ได้นะครับ ยังไม่ได้เคี้ยวเลย จิ้มอย่างไรเอาแค่นั้น ก็คือต้องเอาอันนี้มาจิ้มนี่แล้วก็แล้วเนื้อ ใส่ เอาใส่ ไปแล้วก็จิ้ม มันใหญ่ไปนะ ซึ่งเอาไก่จิ้มก็ได้แล้วแต่สูตรนะครับเอาไก่จิ้ม ไม่ดิ ก็ได้ เชื่อกินจะรอต้องมีแค่สองอันเหรอแล้วคุณดับบินใช้อะไรอ่ะ มือล้วน รสอ๋อนี่คือเขาก็มาให้คนต่างชาติ อืม หยับๆมา แต่ว่าเนื้อมันเค็มต้องกินกับขนมปังอะถูกแล้ว ๆ